ตอนนี้เราก็ซื้อบัตรเข้าอุทยานแห่งชาติแล้วนะคะก็คือตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกยูงนะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในเนาะว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคะตามมาเลยจ้าตอนนี้ก็จอดรถเสร็จแล้วเนาะเดินเข้าไปตามมาจ้าเดี๋ยวนี้ออนจะให้เขาตรวจบัตรก่อนนะคะก่อนเข้าน้ำตกยูงไม่มีใครอยู่ตรงนี้สวยไหมสวยไหมคะหมายถึงยอนสวยคะรอเล่นทางนี้ก็จะมีน้ำใสๆแล้วก็มีวิวสำหรับถ่ายรูปก็คือมีสะพานนะคะคือเข้ามาในนี้ก็ไม่ค่อยร้อนนะเดี๋ยวนิออนจะพาเข้าไปนะคะไปพร้อมๆกันเลยค่ะใครที่มาอำเภอทุ่งสงแล้วไม่ได้มาเที่ยวที่นี่นะถือว่าพลาดค่ะชื่นมากไม่ร้อนเลยในนี้มันจะแบบเย็นต้นไม้เยอะเริ่มมีคนเข้ามาสบายใจมีความสุขเมื่อวานยังแต่งหน้าใช่ไหมแล้วก็วันแรกที่ลงคลิปไปก็คือกินใช่ไหมวันนี้ก็คือเที่ยวจะได้สมกับชื่อรายการอะไรนะกินจ็อบเที่ยวค่ะวันนี้ก็จะเที่ยวนะคะมีเที่ยวเพราะว่าเดี๋ยวไปเรียนอีกนะคะบ่ายโมงยังมีเรียนก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกก็คือทั้งมาทำ YouTube นะคะแล้วก็เรียนหนังสือด้วยอยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้นีออนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นีออนด้วยนะคะเพราะว่ายอนเป็นคนใต้ยอนอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชยอนก็อยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรสวยๆของจังหวัดเราบ้างนะคะก็เหมือนกับได้เชิญชวนคนมาเที่ยวก็อยู่เป็นคนไทยก็เที่ยวที่ไทยก่อนนะคะรู้สึกดีอะนะคือยอนมาใช่ไหมแล้วบังเอิญมากเขาทุกคนยอนเจอเพื่อนนะคะหล่อมากค่ะทุกคนของเพื่อนเนี่ยก็เล่นส่วนของโยนเนาะเพื่อนเราก็คือจะแบบเด็กเองก็คือหน้าตาดีแต่เรายังคนละสาขาก็คือว่าเรามาเจอกันก็ตอนที่ว่ากิจกรรมรับน้องนะคะก็คือทุกคนเนี่ยมาเรียนที่มทรศรีวิชัยใหญ่ๆก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะคะทุกคนก็ต้องขึ้นมาบนสายโยงนะคะคือมาเคารพสักการะทวดโยงนะคะเพื่อที่ว่าเป็นลูกศิษย์นะคะตอนนี้เราก็เดินก็จะถึงเป้าหมายแล้วนะคะว่ามันจะสวยแค่ไหนเดินค่ะเดินห้ามขี้เกียจ
เรามาเที่ยวในอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงเรามาเที่ยวเรามาชมธรรมชาตินะคะเราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะก็คือไม่ทิ้งขยะให้เพ่นพ่านก็คือต้องทิ้งให้ลงถังแล้วก็เราจะไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะคะเพราะว่ามันไม่ดีค่ะเนาะถ้าฝ่าฝืนก็จะถูกปรับถูกจับกันนะคะไปกินข้าวแดงแกงร้อนในคุกกันนะทุกคนอดใจรอนิดนึงถึงแม้ก็จะแบบมีคนมานั่งอะไรแบบนี้เล่นน้ำก็ได้ไม่เล่นก็ได้ไม่มีใครว่านะคะอยู่ที่ไหนก็สุขใจอยู่บ้านเราก็สุขใจนะคะถึงแล้วค่ะไปชมกันเลยสวยใช่ไหมคะนี่ข้อห้ามของอุทยานนะคะทุกคนต้องทำตามห้ามฝ่าฝืนนะคะ ในที่สุดมันก็ถึงจุดสุดยอดนะคะก็คือเราจะเห็นน้ำตกโยงนะคะก็คือเห็นสายน้ำสวยๆนะคะไหลลงมาจากภูเขาน้ำมันเย็นมากค่ะไปชมกันเลยตัวใหญ่มากเลยตอนนี้ก็ยังไม่เที่ยงกีแล้วก็41กว่าก็คือคนจะไม่ค่อยเยอะอะไรมากนะคะเพื่อนยังก็อยู่ทางนู้นนะคะเราจะเล่นน้ำกันดีไหมแต่คือแบบย้อนเล่นไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้เตรียมผ้ามาก็คือแบบพอมาเรียนอ่ะก็นึกได้เลยว่าที่นี่ยังไม่ได้มารีวิวทีใช่ไหมยันชอบเดี๋ยวก็ต้องมารีวิวอยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวดูสักครั้งในชีวิตนะคะค่าเข้าก็ไม่แพงนะคะคือคนที่เป็นนักเรียนหรือว่านักศึกษานะคะค่าเข้าก็คือ10 บาทแล้วก็เก็บรถเครื่อง20นะคะแล้วก็ถ้าเป็นรถยนต์ก็40ค่ะก็ไม่แพงนะคะคือถ้าเกิดว่าเราเข้ามาใช่ไหมมันก็คุ้มอยู่นะคือแบบเราไม่ได้ไปจ่ายอะไรแพงๆนะเพราะว่าตังค์ที่ได้ไปเขาก็เก็บไว้พัฒนานะคะทุกคนเราไปดูกันข้างล่างค่ะไปเกินเดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่สำคัญนะคือแบบของมีค่าอะไรอย่างเงี้ยเราอย่าตั้งไว้เพ่นพ่านนะคะถ้ามากับเพื่อนก็ฝากเพื่อนไว้เนาะเดี๋ยวจะหา
ช่วงเวลาที่มีความสุขเวลามักจะผ่านไปเร็วเสมอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะคะที่ชอบคลิปของนีออนอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้นีออนไปตลอดนะคะ